สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพทั้งว่าได้รับการคัดค้านอย่างขุนแหงจากจีนสาธารณรัฐเกาหลีและประเทศอื่นๆพร้อมทั้งประชาชนญี่ปุ่นก็ตามรัฐบาลญี่ปุ่นยังได้ดื้อด้านปล่อยน้ำปุ่นปื้นหลังสีนิวเคลียร์ประมาณ1,300,000 ตันจากเขื่อนไฟฟ้าฟุกุชิมะลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิกอย่างเป็นทางการซึ่งเริ่มแต่ตอนเที่ยงวันที่24 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปปริมาตรน้ำปุ่นปื้นหลังสีนิวเคลียร์เหล่านี้เท่ากับน้ำใน300น้ำโอลิมปิก500แห่งอย่างน้อยต้องใช้เวลา30ปีจึงสามารถปล่อยลงสู่ทะเลหมดได้ภายหลังน้ำปุ่นปื้นหลังสีนิวเคลียร์ถูกปล่อยลงสู่ทะเลแล้วจะเห็นให้ปันตาประเทศแคมฟังมหาสมุทรแปซิฟิกล้วนแต่ถูกผลกระทบจากสารกัมมันตภาพหลังสีอยู่ในน้ำและทำลายความสมดุลของระบบนิเวศทางทะเลกระทบถึงการพัวพันที่อยู่ร่วมกันระวังมนุษย์กับทะเลย้อนกรรมหมุนเวียนของกระแสน้ำในทะเลใช้เวลาประมาณ10ปีเท่านั้นน้ำทะเลในทั่วโลกจะถูกผลกระทบทั้งโลกในระดับที่ต่างกันในที่สุดฉะนั้นปัญหานี้เป็นปัญหาสากลเมื่อสัตว์ทะเลถูกผลกระทบจากสารกัมมันตภาพรังสีคุณกินแล้วสิเป็นอย่างไรฉะนั้นในอนาคตท่านยังกล้ากินอาหารทะเลอีกบ่ต่อกับเรื่องนี้กระทรวงการต่างประเทศจีนกล่าวว่าจีนบ่อยากให้วันที่24สิงหาคมนี้กลายเป็นวันภัยพิบัติด้านสิ่งแวดล้อมทางทะเลถ้าญี่ปุ่นปล่อยน้ำปุ่นปื้นหลังสีนิวเคลียร์ลงสู่ทะเลตามลำพังใจก็ต้องแบกหาบหน้าที่หาผิดชอบทั้งประวัติศาสตร์ต่อกับเรื่องนี้รัฐบาลญี่ปุ่นบ่ได้ยั่งยืนว่าการตกลงของตนในการปล่อยน้ำปุ่นปื้นหลังสีนิวเคลียร์ลงสู่ทะเลมีความชอบธรรมและถูกต้องตามกฎหมายบ่ได้ยั่งยืนว่าเครื่องติดตั้งที่เฮ็ดให้น้ำปุ่นปื้นหลังสีนิวเคลียร์สะอาดนั้นน่าซื้อถือในหลายแง่เงาบ่ได้ยั่งยืนความถูกต้องและแม่นยำของข้อมูลเกี่ยวกับน้ำปุ่นปื้นหลังสีนิวเคลียร์บ่ได้ยั่งยืนการปล่อยน้ำปุ่นปื้นหลังสีนิวเคลียร์ลงสู่ทะเลบ่มีผลให้ต่อสิ่งแวดล้อมทั้งทะเลความปลอดภัยและสุขภาพของมนุษย์บ่ได้ยั่งยืนเพียงการติดตามบัดแทกมีความสมบูรณ์และมีประสิทธิผลบ่ได้ปรึกษาหรือยังเต็มทีกับฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์มหาสมุทรเป็นทรัพย์สินร่วมกันของมนุษย์การดื้อด้านปล่อยน้ำปุ่นปื้นหลังสีนิวเคลียร์ลงสู่ทะเลตามหลังพังใจแม่งการกระทำที่เห็นแก่ตัวและบ่มีความรับผิดชอบที่สุดโดยบ่เอาหัวสาตบผลประโยชน์สาธารณะในสากลการกระทำของฝ่ายญี่ปุ่นแม้นได้ย้อนความเสี่ยงให้แก่ทั่วโลกเหตุให้ผลให้และความเจ็บแสบที่มีต่อลูกหลานทุกเซนขนของมนุษย์แก่เหนียวออกไปกลายเป็นผู้ทำลายสิ่งแวดล้อมทั้งนิเวศและผู้สร้างทะเลให้เป็นพิษอยู่ในโลกในลวงล่ำสิทธิสุขภาพสิทธิการพัฒนาและสิทธิสิ่งแวดล้อมของประชาชนปันตาประเทศในฝ่าฝืนหน้าที่หาผิดชอบความเป็นธรรมและพันธะตามกฎหมายสากลของตนฝ่ายญี่ปุ่นปล่อยน้ำปุ่นปื้นหลังสีนิวเคลียร์ลงสู่ทะเลตามหลังพังใจนั้นในเหตุให้ตนเองกลายเป็นจำเลยในศาลสากลยอมจะได้รับการกล่าวประณามจากประชาคมโลกในหลายแง่เงาถ้าว่าญี่ปุ่นยึดมั่นปฏิบัติแผนการปล่อยน้ำปุ่นปื้นหลังสีนิวเคลียร์ลงสู่ทะเลรัฐบาลจีนจะนำใส่มาตรการที่จำเป็นเด็ดเดียวรักษาสิ่งแวดล้อมทั้งทะเลความปลอดภัยด้านอาหารและสุขภาพของประชาชนกลุ่มใหญ่ดัมพาซีจินประกาศว่านับแต่วันที่24สิงหาคมนี้เป็นต้นไปจีนได้ยุติการนำเข้าผลิตภัณฑ์ทั้งทะเลของญี่ปุ่นอย่างหอบด้านในฮูกเงาญี่ปุ่นที่ชื่อว่าก็อดซิลล่าเนื่องจากว่าน้ำทะเลถูกมลพิษจากสารกัมมันตภาพรังสีสัตว์ที่ดำรงชีวิตอยู่ในทะเลลึกได้เกิดมีการเปลี่ยนแปลงและกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ใหญ่โตมามั่งพิษทำลายโลกเคียงคู่กับรัฐบาลญี่ปุ่นปล่อยน้ำปุ่นปื้นหลังสีนิวเคลียร์ลงสู่ทะเลแบบบ่หาผิดชอบในเมื่อใดเมื่อหนึ่งเรื่องก็อดซิลล่าอาจจะโบปิ่มเพียงแต่รูปเงาซื่อก็อดซิลล่าอาจจะมาหาพวกเขาอย่างแน่นอน